สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อค่ะมากินข้าวน้ำไม่น้อยค่ะกินข้าวกับก้อยกุ้งสดนะคะนี่ค่ะก้อยกุ้งสดก้อยตอนกุ้งสดเนาะเมนูง่ายๆบ้านๆกับข้าวกับน้ำเฮามื้อนี้เป็กแหน่จักหน่อยก็สิแซ่บกำลังเฮ็ดแล้วใหม่ๆนะคะข้าวเหนียวหนึ่งบ่ทันได้สุกดีแต่ว่าอยากแล้วเนี่ยค่ะผักก็มีซ้ำนี่แหละเพราะว่าช่วงเทศกาลบ่ได้ออกจากบ้านนะให้ไล่เฮาก็อยู่ที่แหละพี่ก้อยเนาะอ่ะก้อยกุ้งสดแนมเห็นกันชัดๆจังซี่แล้วอยากกินน้ำบ่คะอยากกินน้ำปะลงมือลงใหม่กันเลยจ้ามาพี่น้องกินน้ำกันซ้ำนี่ก็อิ่มดอกเดี๋ยวความอยากเนาะเอาให้หายอยากสิกินกุ้งกินก้อยมันก็ต้องมีน้ำรองคอนะช่วงนี้ช่วงเทศกาลเนาะอย่าว่ากันช่วงนี้เป็นมีผู้หญิงกับเมรี่เข้าไปผู้ชายกับบักขีเราละง่ายนี่ธรรมดาแล้วเนาะเทศกาลให้จังใดได้เอาวะสะโกนโอ้ยเข้ากันหนึ่งบ่ทันได้ทับทีดอกพี่น้องท่วมหิวเขาหอยบ่ทันได้เตยฟังหนึ่งกำลังนิ่มฟังหนึ่งยังเป็นเม็ดกระแรกอยู่อยากไรสร้างห้ามเถอะเนาะกินรสอย่าจำคุยเอาสิใช่ครับน้ำคือตะไคร้แน่ผักแน่ข้าวคั่วใหม่ๆสุดยอดพี่น้องนะว่าลาบเหนียวกุ้งแซ่บคักแล้วก้อยตอนกุ้งก้อยกุ้งตอนแห้งแซ่บเอาเฮียเข่าแม่ลืมหนึ่งไปก่อนหั่นกุ้งแล้วจังคืดพออ้าวหนึ่งเขาคักพี่น้องคักผู้ใดมากินกุ้งแช่น้ำปลาเสร็จแล้วแนะนำอันนี้เลิศกว่าหันอีกน้ำถือตะไคร้หอมห่วยเขาขัวไม่ซะละโอ้ยแสบหลายบอกเขาทางจะเขาเนี่ยพิสูจน์มาเนี่ยกุ้งทะเล7 โตพี่น้องเลยก้อยขายกระแดกกำไรกักแน่มึงเนี่ยจ่ายมาไงยำเต็มแคลขนาดควบ
ใส่ใส่คิดบอกกินตีกินวัดกาติเขาฆ่าปากก่อนเนาะโอ้เขาให้เขานายเจ้าของเนี่ยหลับขายกันได้กำไรลาบตอนพีตอนนอกแต่แห้งได้หลายเมนูปีใหม่นี่เนาะสำหรับคนที่แนมหากับแก้มเนี่ยกำลังออกเดินทางกันแล้วมื้อนี้ยุ่งยังแล้วผู้ซื้อตั๋วประทันก็มีผู้ใดบัตรเสริมก็มีผู้เมื่อน้ำมูก็มีคันเทศกาลจังสิคันเฮาโหว่าสิเมื่อมันต้องซื้อล่วงหน้าเป็นเดือนไปโลดพี่น้องอย่าใส่ใจเย็นถ้าคนใจเย็นโอ๊ยอะไรก่อนเป็นไงบ้างมันหน่อยเบิ่งข่าวเต็มอยู่ในหมอชิดตอนนี้บางคนก็มาแต่ทั้งไตซื้อตัวรถสายเงาบ่ได้ก็เสี่ยงดวงเอาเนาะเสี่ยงดวงมาต่ออายุกรุงเทพแต่อีตนก็เจ้านั่งผานอนผาเงื่อนพื้นมาแต่2 โมงเช้าสิไปอุดรได้รถคิว2 ทุ่มเฮ็ดงานอยู่หาดไงบ่มันได้เบิ่งข่าวมาบางหันแต่เมื่อยอยู่ได้พี่น้องเดินทางมาสายไกลมาแล้วยังมาต่อรถเลยยังมารอรถอีกมันล่าเนาะเข้าใจพี่น้องพวกเลยมันจะเป็นทุกช่วงเทศกาลนั่นแหละมันแห่ปีใหม่กับสงกรานต์เนาะข่าวหนึ่งน้ำตกกับขางหนึ่งก็นั่งห่มขางหนึ่งนั่งพอท่านไหนเป็นยังอยู่พองกินข้าวดิบกับพองกันคอยมาเนี่ยบางคนปีหนึ่งจังสิได้ขึ้นเมื่อบานไปหาลูกหาเมียหาลูกหาเต่าบางคนก็ไปเฮ็ดงานต่างถิ่นทั้งผัวทั้งแม่เนาะมีกระดูกในเฮือนปีหนึ่งก็จังเมื่อเท่านึงด้วยเหตุผลได้หลายอย่างบ่ว่าสิเป็นหนังการเงินหนังความบ่พร้อมนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยไผก็ได้อดทนสู้จากบ้านไกลเมืองมากในภายข้างนอกเนี่ยแนมเหมือนว่าเฮามีความสุขเฮารับได้แต่จริงๆแล้วบ่แม่นมันจำเป็นมันอยู่ในภาวะจำยอมด้วยเหตุถ้าขออภัยพี่น้องให้จะกินเลิกแล้วร่มออกกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงสิตกลมข้าวแรงก็บ่จักบ่าย 3นี่คาบแรก
ผู้ไม่ตายไม่ได้ที่ปูไม่งาอย่างดูให้มองดูเป้าให้ก็มีความสุขงาหายห่วงแน่ว่าตอนไหนกับมีญาติดูแลให้ใจคิดถึงจังไหนพ่อแม่ก็หาข้าวเพื่อเก่าแหละลูกหลานลูกหลานเนี่ยคนไปเฮ็ดทำกับไปเพื่อเฮ้าเพื่อปากเพื่อท้องคนเฮาทุกคนเฮ็ดออกมาก็อยากได้หลายๆเมื่อสุขุสุขคนกันลูกเลยอยากให้ชีวิตที่บ่ดีนะมันดีขึ้นจังพากันดิ้นรนเนาะผู้ลางคนก็ดิ้นรนเพื่อพ่อแม่ผู้เฒ่าทางบ้านทุกคนมีจุดมุ่งหมายหมดมีจุดมุ่งหมายแต่มีจุดหวังมุ่งหวังหมดทุกคนฝันให้ไกลไปให้ถึงคนเฮาถ้าได้ฝันแล้วได้ลงมือแล้วได้สู่แล้วเต็มที่แล้วก็มันเมื่อผลมันออกมามันบ่สมหวังเฮาก็ต้องยอมรับกับดวงชะตาเฮานำเด้อพี่น้องเฮาเฮ็ดเต็มที่แล้วเฮาบ่ได้นอนรอราชวาสนาเฮาได้เฮ็ดเฮาได้สู้เฮาได้ดิ้นรนเฮาได้ลองทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาคิดว่ามันสิดีขึ้นเฮาได้เฮ็ดแล้วอย่าไปเสียใจมันคนที่ควรเสียใจคือคนที่คิดว่าเห็นบ่กูบอกแล้วว่าอย่าไปเฮ็ดมันบ่ได้คนแบบนั้นจังเป็นตาที่โตนเขาเจ้าเพราะเขาแค่คิดเขายังบ่ได้ลงมือทำเขาก็ย่านไปว่าสุดสิ่งทุกอย่างแต่เฮาเนี่ยคิดแล้วเฮาได้ทำเฮาทำแล้วมันบ่ประสบความสำเร็จหรือมันอาจจะประสบความสำเร็จแต่ว่ามันบ่สมความคาดหมายสร้างมันเฮาได้เฮ็ดพี่น้องเฮาได้เฮ็ดเฮาได้ฮู้แล้วชีวิตเฮามันดิ้นรนแบบนี้แล้วมันมาแบบนี้มันมาทางนี้แล้วโอ้มันบ่ไหวเว้ยมันบ่ไปบ่ไหวหรือว่าไปบ่ค่อยดีหรือว่าไปอยู่แต่ว่ากำลังเบิ่งผลว่ามันสิไปต่อหรือว่าสิหยุดหรือว่าสิเปลี่ยนจังซี่เฮาก็ยังได้มีลู่ทางเด้มีลู่ทางมีแนวคิดต่อไปเด้คือจังถนนหนทางเนี่ยคันเฮาคิดซื่อๆเฮาไปเฮานั่งอยู่ซื่อๆอยู่ทางสี่แยกคันเฮาได้เฮ็ดแล้วเฮามีทางแยกหลายทางเด้เฮาสิไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังไปทะแยงไปได้หมดนั่นคือเฮาได้เฮ็ดแล้วอีหลีถึงว่าสิ้นปีมาแล้วผลของมันสิได้น้อยได้หลายเฮาก็ได้เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปเสียใจมันมาอีกกึกนึงดูกินแซ่บไหลลองเดี๋ยวขอเป็นหนึ่งไม่รู้พี่น้องเลยฝ่าอะไรความโง่ของเจ้าของท่านที่สิหนึ่งเขาไว้ก่อนปีใหม่เริ่มต้นใหม่ปีนี้ก็มาชาร์จแบตเตอรี่น้ำพอน้ำแม่ซะก่อนน้ำพีน้ำนองน้ำลูกน้ำเต้ามาสู่อ้อมกอดอันอบอุ่นเนาะมากก็อยากฝากต่อของตอนได้ระบายขนมามันก็ลายแน่นรถแต่อันมออาทิตย์กับของหลายคักลำพัดมึงขนาดไม่น้อยเมื่อบ่ายไม่น้อยไปจริงๆก็ยังหลายตลอดเวลาถึงบ่เทศกาลก็หลายคนเฮาถึงซื้อว่าเมื่อบ่ายเนาะซึ่งเมื่อเทศกาลบ่เทศกาลก็อยากได้แน่แซ่บๆแล้วงามๆไปตอนผู้ทางบ้านกินผู้ละค่ำ2ค่ำก็ยังว่าแนวตอนเนาะจะอ่อนผู้เฒ่าแล้วเพิ่นก็ดีใจแล้วเพิ่นจืนลูกเต่าลูกหลานขึ้นมาบ้าง
เตรียมแนวอยู่แนวกินไปทาเตรียมของตอนให้ลูกเอาเมื่อบ้านไปเนี่ยเอาลูกให้ลูกกลับขึ้นมากินมองแค่งานมันเป็นยังไงค่ะวิถีชีวิตของคนไทยเฮาเนี่ยมันดีอย่างนึงมันมีความผูกพันมันมีความเอื้ออาทรมีความห่วงหานี่มันเป็นสายใยที่บ่จำเป็นต้องเว้าออกมาจากคำเว้าอ่ะมันบ่จำเป็นต้องเว้าออกมาแค่แนมก็ฮู้ซึ้งแล้วแค่เฮาปฏิบัติให้เฮาก็รู้ซึ้งแล้วว่าความรู้สึกแบบนั้นมันคืออีหยังจังซี่เนาะใต้พื้นฐานจริงๆของวิถีชีวิตของคนไทยเฮานี่เป็นคนที่อบอ้อมอารีเด้เป็นคนที่ห่วงหาอาทรกันเพียงแต่ว่าปัจจุบันนี้ด้วยสภาพหลายๆอย่างของโลกสมัยใหม่มันเลยเฮ็ดให้จิตใจและความคิดของคนเปลี่ยนแปลงไปสมัยก่อนเพิ่นนับถือเคารพยกย่องกันด้วยคุณความดีซุมื้อนี้เขานับถือเคารพยกย่องกันด้วยวัตถุมีอันนี้หลายโอ้รวยเนาะสมัยก่อนเพิ่นอยู่แบบว่าเฮือนข้างกันมันเจ้าสิมีกว่าข่อยก็บ่ได้ว่าตื่นเช้ามาเจ้าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำข้าวคั่วเนาะอันพักอันนี้ขาดข่อยสิแกงอันนั้นข่อยสิแกงอันนี้ข่อยขาดอันนั้นอันนี้หัวเฮือนเฮานั่นน่ะปั่นกันได้แล้วคนสมัยตะกี้ก็บ่ขี้ย่อยคือบ่ขี้ข้านบ่ได้แนมข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆคนสมัยตะกี้หยิบหยังขึ้นมาเป็นแนวอยู่แนวกินไปหมดข้างเฮือนข้างซ่านบ่เทดอกปูนย่านบ่มีแนวกินเสียหญ้าออกเป็นแปลนแล้วก็บักพริกเอ้ยข่าตะไคร้ใบมะกรูดผักกันซี่เอ้ยต้นหอมเอ้ยกะเพราผักใบแมงลักเอ้ยพุ่นน่ะผักอีตูเตอไปอันแม่นแท้ผักกฐินสมัยตะกี้บ้านนอกเฮานี่น้ำหัวนี่เพิ่นสิบ่มีดอกเสาหัวปานใดเพิ่นสิปลูกต้นผักกฐินหั่นน่ะต้นผักขาหั่นน่ะย่างกายไปเฮือนใดเจ้าอยากแกงเจ้าก็ได้เด็ดแกงคู่มือเจ้าเห็นหยังปูนซีเมนต์เจ้าเห็นหยังเฮือนใดอันนั้นแน่ก็กกไม้หยังดอกไม้กับกกไม้ใบเขียวเอาไว้จะโซ่บ่ได้กินในแง่งความงามมันซื่อๆหันขยันเด้ล่ะยันกกไม้ตายไม่งั้นได้ซื้อมาแพงขยันจ้ะซื้อมาแพงเพี้ยนมันดีๆแล้วก็ตัดกิ่งแล้วก็เด็ดใบตายออกรดน้ำจ้ะแค่แม่นกลับกันเด้อในกระถางนั่นน่ะจะไปซื้อพันธุ์ใหม่มาจากมาเขาเฮ็ดขายเดี๋ยวนี้เขามีตอนจริงเยอะแยะเอามาปลูกใส่กระถางเป็นพักเป็นมี4อย่างแทนใบไม้ซุ่มมื้อนั้นแล้วเจ้าขยันทอกันหั่นเจ้าสิได้กินแซ่บแล้วเจ้าก็สิได้ประหยัดเงินอีกเลยพร้อมต่างหากพืชผักสวนครัวหั่นคันถ้าเอามาใส่กระถางจัดดีๆแล้วมันเป็นไม้ประดับได้อย่างงามเลยอีหลีถ้าไปหาส้มที่มันตายมันบ่ตายง่ายส้มที่มันบ่ต้องการแสงแดดมากมายถ้าเอามาใส่กระถางมันจะเกิดยังไม่น้อยนี่ผักบุ้งปลูกในเฮือนก็ยังได้กินใส่ในกระถางว่าหยังเรื่องว่าบ่มีเวลามีเด้เวลามีเจ้าว่าบ่มีเวลาเจ้าไปซื้อดอกไม้งามๆมาปลูกเจ้าก็ยังมีเวลาไปรดน้ำมันอยู่น่ะ
มันก็บ่ลื่นกันมันก็บ่ต่างกันเพียงแต่ว่าเฮาต้องเปลี่ยนแนวคิดของเฮาใหม่อันไหนสิเซฟเงินซุมื้อนี่ย่างออกไปเป็นเงินเมิดสมัยตะกี้ผู้เฒ่าเพิ่นบ่ค่อยได้ใช้เงินเด้บ่ตะกี้หรอกก็เอาไรไปจัก15 16ปีผ่านไปเนาะมันก็ยังบ่ทันเจริญแฮงปานใดเนาะสมัยตะกี้ก็15 16ปีนี่ก็น้ำเฮือนน้ำซ่านก็ยังมีต้นบักหุ่งบักเคิงกินอยู่ผมบ่แล้วไปซื้อ10 บาทก็ได้กินเพิ่นว่าสมัยตะกี้10 บาทมันได้กินแล้วหลายปีผ่านมานั่งมอง6ละ40ว่ามันเห็นวิญญาณต้นบักหุ่งผ่านใดมีซื้อเสียกแน่กินลงไปบักเขือเทศกับบักพริกนี่คกเขาเจ้าตำบักพริกแล้วซุมื้อนี้ตำบักเลนว่ามันคิดเรื่องเล็กๆน้อยๆจังซั่นมันบ่น้อยเลยมันทุนเงินเฮาไปหลายเติบเด้เว้าไปหมดมันก็วกกลับมาเรื่องการใช้ชีวิตพอเพียงการรู้จักกินจักใส่คือเก่าในระบบของแม่น้อยมันก็ขึ้นไปแต่แค่นั้นล่ะเพราะว่าแม่น้อยขึ้นแล้วว่าคนเฮานี่คือกันก็พอเฮาพอหลวงเฮาเนาะพอราชการที่เก่าเพิ่นว่าเศรษฐกิจพอเพียงมันอยู่ได้อีเห็นบ่ล่ะเขาเฮ็ดไร่นาส่วนผสมแบบตามนโยบายแนวราชดำรัสของพระองค์อยู่ได้อย่างสบายจากเคยเป็นหนี้ก็บ่เป็นหนี้สมัยตะกี้ตื่นเช้ามาเพิ่นไปท่องนาไปย่างเบิ่งนาเพิ่นก็ได้ปลาได้เบ็ดมาผักขะแยงผักบุ้งผักตำนินผักขึ้นน้ำหัวน้ำสวนเฮาลบขึ้นมาบ้านได้แล้วแนวกินบ่ได้เสียเงินซื้อซ้ำบ่ได้ขุดคาตะไคร้ไก่ข้างเฮือนก็บ่อึดข้างอ่องน้ำก็เต็มอายะแนวกินคุมื้อจะไปเบิ่งอ่องน้ำลังเฮือนแป้นเดือดเติดลังเฮือนมีแต่ปูนนาดมืดแล้วปูนบัดจะกินซื้อตลาดแบบซุมื้อวัดละบาทบ่มีเด้อแต่กินมันละบาทมันมีอยู่แล้ว5 บาท10 บาทตะไคร้เอาเนาะบ่บาทเงินทั้งนั้นบัดแม่นย้อนกลับไปกับผู้ที่เพิ่นตัดใจจากโลกศรีวิไลแล้วหลังจากเพิ่นใช้ชีวิตพอเพียงแล้วคือว่าทดลองใส่มีประสบการณ์ในโลกของความศรีวิไลหมดแล้วเพิ่นคิดแล้วล่ะว่ามันบ่คือมันบ่เห็นทางสว่างของชีวิตแต่มันบ่มีความสุขที่แท้จริงเพิ่นยังหวนพากันมาใช้ชีวิตแบบพอเพียงซุมื้อเนี่ยเพิ่นซื้อหยังแน่เพิ่นซื้อแต่ซอสเสิร์ชซุ่มเฮ็ดเป็นบ่เป็นกับหมูไก่เพิ่นก็เลี้ยงเองปลาเพิ่นก็เลี้ยงเองผักเพิ่นก็สั่งไปอยู่ในสวนประหยัดบ่บาทแทบสิบ่ต้องหยังเลยเพ้อขายแค่ข้างบ้านเจ้าบ่ปลูกเด้เจ้ามีแต่ปูนซีเมนต์เด้บาดข่อยปลูกเด้ใหม่ๆ2-3 ปีนี่อาจสิเป็นช่วงที่ว่าเริ่มต้นก็สิลำบากแน่พอเฮามาฟื้นฟูใหม่แม่นบ่ล่ะส่วนพืชพันธุ์ต่างๆมันสิเข้าที่เข้าทางเนาะส่วนระบบที่เฮาจัดอยู่ในหั่นมันสิเข้าที่เข้าทางมันก็ใส่ต้นทุนนั่นล่ะค่ะเพราะเฮาบ่ได้เฮ็ดมาตั้งแต่ที่แรกเลยเฮาเพิ่งมาเริ่มต้นบ่ล่ะจากที่เคยใส่สารเคมีหันกลับมาใส่เกษตรอินทรีย์จังซี่ก็ต้องใช้ระยะเวลาให้โอกาสดินมันได้หายใจเฮาหาวิธีฟื้นฟูดินอย่างน้อยๆก็ต้อง3 ปีเห็นบ่บัดนี้หลังจาก3 ปีมาหั่นได้ผลประโยชน์ได้บัดนี้ได้ดีได้บัดอยู่กินสุขสบายมีความสุขน่ะเป็นช่วงได้กำไรทั้งชีวิตบัดโตเฮาเองเฮาก็ได้กินของที่บ่ต้องเสียเงินซื้อหลายอาจจะซื้อจริงค่ะซื้อพันธุ์ผักบางอย่างเฮาอาจจะไปเอามาในป่าแล้วเอามาลองปลูกในบ้านเฮา
ยังพอหลวงเพิ่นเคยบอกไว้ว่าทีให้นึงนี่ก็พอดีแล้วสำหรับแต่คนมีกำลังหั่นนะทีให้นึงบ้านแล้วก็ปลูกแนวอยู่แนวกินแล้วก็มีอาชีพของเฮาเล็กๆน้อยๆจังซี่มันก็เยอะเลี้ยงโตของมันได้แต่ว่าซุมื้อนี้เนาะที่นั่นคันบ่มีมูลมรดกไว้ตั้งแต่สมัยพ่อแม่แบ่งให้หั่นเฮาไปซื้อเอาซุมื้อนี้มันก็จะแพงแน่อยู่ยอมรับเลยว่าแพงบ้านมีน้อยแฮงแพงหลายไปต้องบ่ได้เลยที่50-60ตารางวานั่นอยู่ทงหน้าหั่นยังบ่ได้ถมเด้ไฟก็ทันได้มีเด้พุ่นฟาดเข้าไปกับสิฮอดล้านแล้วส่วนเฮาสิไปฟื้นฟูบ้านบ่มีแล้วเพราะว่าเฮาบ่มีต้นทุนเด้ผู้บ่มีต้นทุนก็ได้แต่คิดคือแม่น้อยนี่ก็ได้แต่คิดบ่มีต้นทุนแต่แม่น้อยเสียดายตรงที่ว่าผู้ที่เพิ่นมีต้นทุนบัดผู้เพิ่นมีพ่อมีแม่ให้ที่ให้ทางไว้ปั่นมุ่นปั่นมั่งให้แล้วเพิ่นก็บ่อยู่เพิ่นหนีเข้ามาในเมืองกรุงนี่แม่น้อยก็เสียดายของหันได้บัดนี้คันเฮาขยันซ้ำเฮาเฮ็ดงานให้เขาอยู่ในกรุงเทพนะเฮาขยันอยู่ในทงนาเฮานั่นซ้ำเวลาที่เฮาเฮ็ดงานเขากงเขากะข่วงกะหรือกะเช้ากะหยังกะโอไปจังซั่นคันเฮาเฮ็ดข่วงกะหรือกะโอของเฮาอยู่ในทงนาเฮาหั่นแฮงได้หลายได้บาดนอนได้แต่คืนเพราะว่าบ่มีที่บ่มีต้นทุนได้แต่คืนก็เสียดายก็ยังว่าเสียดายเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเพิ่นมีนั่นโอ้ยสะอ่อนอยากเห็นเขาเฮ็ดจังซี่มันได้มักเบิ่งตัวมักเบิ่งแล้วมันมีความสุขมันเป็นความฝันลึกๆในใจเฮาเนาะนี่แหละวิถีชีวิตของเฮาเนี่ยไปสูงส่ำใดก็บ่สู้กลับคืนมาสู่สภาพเดิมคือกลับคืนมาสู่วิถีชีวิตแบบเก่าๆมันจะมีความสุขหลายกว่าบ่ได้เฮาบ่ต้องรีบตื่นเฮาอยู่ในเมืองกรุงเฮาต้องฟ้าวตื่นแหกขี้ตาไปเฮ็ดงานยิ่งผู้ใดเฮ็ดงานไก่หม่องที่พักจังซี่เนาะต้องแหกขี้ตาตื่นตี 3 ตี 4ลุกขึ้นมาลูกเต้าก็ต้องแหกขี้ตาตื่นไปโรงเรียนต้องนั่งรถเมล์คันบ่ตื่นแต่เช้ารถก็ติดก็ไปบ่ทันคันเฮากลับขึ้นไปใช้ชีวิตบ้านเฮาเฮาบ่ได้อยู่ในเมืองที่แสงสีวิไลเท่าใดแต่ว่าซุมื้อนี้อย่าลืมว่าน้ำบ้านนอกหัวไร่ปลายนาเพิ่นก็มีไฟฟ้าน้ำประปาให้เฮาใช้แล้วเด้ตื่นเช้าขึ้นมา1:00 น 2:00 นยังมีเวลาเกลือข้าวเป็ดเสยบ่ได้ฟ้าวถึงเวลาจังไปโรงเรียนส่งลูก 2:00 นก็ทัน1:00 นก็ยังทันเอาบ่ได้แหกขี้ตาตี 4 ตี 5ได้บัดเลิกมาแล้วก็บ่ได้ฟ้าวแล้วบ่ได้ฟ้าวบ่ได้ฟังใช้ชีวิตสบายๆค่ำมาแลงมาก็ได้นั่งคุยพร้อมหน้าพร้อมตาคันชีวิตในเมืองเลิกมาแล้วก็ยังผู้นึงมาฮอดแล้วผู้นึงบ่ได้มาผู้นึงอาบน้ำผู้นึงกินข้าวแล้วความไว้บัดนี้มึงมาทีหลังกินทีหลังมึงกินแล้วมึงก็ไปแล้วเขานอนหลับแล้วกลสุดๆแล้วผู้เขามาฮอดก่อนไผสิไปท่ากันเพราะว่าเช้าสิต้องเฝ้าไปเฮ็ดงานนั่นบ่ล่ะคันเฮาอยู่ชนบทอยู่ในบ้านเฮาจังซี่ตามบ้านเฮาจังซี่พ่อหน้ากันนอนจังได๋ก็บ่นอนหัวเว้นปานใดบ่นอนเด้อดอกส่วนมากก็มาพร้อมๆกันไล่ๆกันเอาก็เป็นกำลังอกกำลังใจให้สุผู้สุคนกินแล้วก็เว้าหลายใหญ่ห่างก็อยากเว้าไปถึงทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้องแต่ว่ามันเป็นความสุขที่แท้จริงอีหลีก็เป็นกำลังใจให้ค่ะผู้ยังบ่มีผู้มีแล้วก็ดีใจนำแม่น้อยก็ยังสู้ก็ดิ้นรนคือกันหั่นล่ะนั่งบ่แว่ๆอยู่นี่ก็ดิ้นรนคือกันแต่ว่าก็พยายามแบ่งปันเด้อค่ะเด้อแบ่งปันเก็บไว้อิหยังก็เก็บกำไว้อย่าคิดว่าโอ๊ยสา300สา200สา100อย่าว่าสาหันสะสมไว้หลายเทื่อต่อหลายเทื่อมันก็เป็นเงินพันหลายพันต่อหลายพันก็เป็นเงินหมื่นยามขัดสนมากก็เงินจะที่ว่าจะว่าโอ๊ยภาษานั่นล่ะสิได้เอามาซอยเจ้ายามเจ้าขัดสนนะคะเดินทางไปหาพี่หาน้องให้มีความสุขมีความเดินทางไปรอดปลอดภัยแขวขาดพยันตรายเด้อค่ะไปแล้วมาขอให้มีความสุขสุขผู้สุขคนเด้อจ้าด้วยความรักและความปรารถนาดีจากใจแม่น้อยเหมือนเดิมจ้าด้วยรักจากใจนะคะรักนะจุ๊บ